สวัสดีจ้าหมอไอด้ามาแล้วสำหรับคลิปนี้หมอไอด้าจะมาพูดถึงคนที่มีเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตแบบนี้นะจ๊ะบางคนนี่เขาจะแยกแบบนี้ใช่ไหมไม่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นจากแต่บางคนเขาจะมีรอยแยกขึ้นไปแบบนี้เนี่ยนะเขาจะหมายถึงสุขภาพอาจจะไม่ดีเป็นคนเจ็บป่วยง่าย แล้วก็บางครั้งบางทีอาจจะถ้ามันไปถึงเนินอังคารต่ำเนี่ยนะก็อาจจะเป็นคนคิดมากคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยก็อาการจะหนักหน่อยก็คืออาจจะเป็นโรคจิตเวชได้นะมีความเครียดเยอะอะไรอย่างนี้ก็ให้ปล่อยวางนะจ๊ะแล้วก็ฟังเพลงเดินเหยียบหญ้าเนาะถอดรองเท้าเหยียบหญ้าอันนี้ก็จะคลายบรรจุลบแล้วก็คลายความเครียดได้ด้วยนะจ๊ะ